สวัสดีครับผมสายันทองสวัสดิ์ครับวันนี้วันที่12ตุลาคมครับ2561วันนี้เรามาดูระบบเสียงออโต้หนึ่งครับอาจารย์แบงค์ครับสวัสดีครับทีมงานออซอนทีวีครับผมสวัสดีครับมาดูดิครับมิกที่ชายครับสวัสดีครับผมอาจารย์นุอาจารย์นะครับอาจารย์แบงค์นี่ครับมิกใช้มิกอะไรครับใช้มิก M32 ครับ M32 ไมดัสยี่ห้ออะไรครับไมดัสครับไมดัสโอ้ใช้สีกันเส้นแนวครับพี่ไอ้ใช้32ครับผมเอาคือเสียบ2เดียวมีสเตตบ็อกครับโอ้สเตตบ็อก32โอ้บนเวทีนี่ครับมิกไมดัสวันนี้กำลังบอกวิธีใช้อาจารย์แบงค์อยู่อาจารย์แบงค์เพิ่งจับครั้งแรกตู้ลำโพงเรามาดูตู้ลำโพงครับตู้ลำโพงก็เป็นของอเมเจอร์ครับเสียงกลางอเมเจอร์ข้างละ8โลก็ข้างละ24ครับนะครับต่อข้างครับตอนนี้วันนี้ตั้งไม่อย่างนี้ครับเพราะว่ามีสายไฟฟ้าแรงสูงครับนี่ครับดูแล้วหนังเวทีครับมี power ใช้ power อะไรบ้างหนังเวทีครับของอุบลไซซาว1997ออนทัวร์1ขอบราชันเด้อถ้าเป็นขอบเช่นนะนี่ครับตู้อเมเจอร์ครับนี่ดูระบบเสียงครับนี่นะครับตรงที่แต่งตัวกันเสื้อตอนนี้หางเครื่องกำลังซ้อมเต้นครับด้วย5 6 7 8ด้วยมีแต่คนสวยๆเลยครับต้องโยกตัวแล้วกันยางมาสวนกันแล้วรอดจบวันนี้เปิดป้ายรุ่งสยามบาทศิลป์ครับเร็วๆสิเดี๋ยวจบรูพาวเวอร์แอมครับที่ใช้ครับพาวเวอร์เส้นกลางครับ SAE ครับ PXM10 ครับนี่ครับปลั๊กไฟก็ของบอเทคครับผมเพชรแอมโยกกับขึ้นโยกในเรื่องตีบังหันบ่ได้โยกตัวนี้ขับเส้นกลางครับเพชรอย่างยังสิตัวนี้ขับโลครับบล็อกครับชแนลแล้ว2ตู้2ใบครับ7 8 D15 ครับต่อ1ข้างตู้มอนิเตอร์ครับดึงลงมาดึงลงให้มันได้จังหวะดึงลงคุณดึงเป็นบ่บัดตอนซ้ำเท่าแรกคือง่ามตายมันแท้ดึงลงบ่แม่นหมุนอยู่จังซี่นี่คุณเป็นมอนิเตอร์นักดนตรีครับเอาไหมมอนิเตอร์นักดนตรีปลั๊กไฟก็ของโยกกับให้มันเป็นโยกนี่แหละครับผมเยี่ยมตั้งไว้แล้วแนมมือจะคล้องกันนะดูแต่เสื้อกระดังแนมมือถูกป้องจะคล้องกันเยี่ยม7 8 1 2 3 4 5 6 เครื่องเสียงครับ8 1 2นี่ครับคือสเตตบัคของไมดาครับ32 channel 2 3 4 5 6ไมลอยก็ใช้ของเคียร์ซาวครับมึงจะมาทำอะไรมันจบแล้วเคียร์ซาว3ตัวไมลอยก็เป็น6ตัวครับข้อที่ใช้ครับก็ของไมลานี่ของรุ่นตอนสวนDPA 260 RT ครับสวน1 2 3 4มอนิเตอร์ก็ SE ครับ PM10 แล้วก็1,200ครับเอาไหมแล้วก็ปลั๊กไฟครับของวอเทคครับผมนี่ก็คือชุดแต่งครับฝาไมค์ของกิฟครับมอนิเตอร์ของ DBK ครับ DBK ครับระบบเสียงลูกสยามวัฒนศิลป์ครับตู้มอนิเตอร์ฟันหน้าครับก็ MK Lane ครับทีมงานแดนเซอร์กำลังซ้อมเต้นครับเตรียมพาวเวอร์ครับข้างนี้ก็เหมือนกันครับยกมือไว้เตรียม5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 ขับโลก็วอล์กครับ1 2 3 4 5 6 7 8ครับตัวเมเจอร์นี่ล่ะเห็นมันได้จังสี่เสียงกลางก็เมเจอร์ครับไซฟิวก็เมเจอร์ครับก็ซ้อมเต้นพอดีครับลงไปแต่งตัวแล้วก็มันเป็นตัวดีกันไอ้ฮันเจอร์ไม่นี่นะมอนิเตอร์ฟอนต์หน้า MK Lane ครับเสียงดีนี่ครับครูฝึกครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับไม่เสียงดีไหมครับโอ้ยไม่เสียงดีขนาดนั้นโอ้ยขอบคุณหลายๆครับผมครับมอนิเตอร์เสียงดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมนี่ครับมอนิเตอร์นี่ครับหัวหน้าวงลูกสยามวัฒนศิลป์ครับยืนให้เต็มทีบ็อกกิ้งที่จัดให้ครับผมหมดแล้วนะครับลูกสยามวัฒนศิลป์เปิดวงครับผมคืนนี้พบกับ
นักร้องรับเชิญ เพลงอะไร สีจันทร์ V4 มาแน่นอนครับผม ใครยืนอยู่ตรงไหน ครับผมสีจันทร์มาครับผม นี่มาครับ ทุกอย่าง จอดเลยครับ ครับผมครับผม ครับนี่ครับรถทางเครื่องครับโอ้ยอลังการหลาย ไม่ต้องตื่นไม่ต้องตื่นมันเจอทั้งคืนเลยแบบนี้นะ นี่ครับคือระบบเสียงของออนทัวร์หนึ่งครับ พี่ติ๊กมายังพี่ติ๊กมาแล้วกรุณาขึ้นบนเวทีด้วยค่ะ ตอนนี้ป้ายยังไม่ใส่ครับเพราะกำลังเอาป้ายมาใส่อยู่ครับนี่ครับพอรับเต้าตุ้มแก้วก็มาครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับนี่ครับลุงสยามมอเตอร์สินครับ พี่ติ๊กนี่เกิน สวัสดีครับผมเจอกันพี่หน้าครับกดแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ